ดีครับอยู่กับกลุ่ม Act Art Smart Dog วันนี้เราจะมาพาทัวร์ที่เขาพระแถวครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวน้ำตกโน้นนะครับเดี๋ยวกันเรื่อยๆเนาะครับเรื่อยๆนะตอนนี้เรามาถึงน้ำตกกันที่เรียบร้อยนะครับแก๊ง Act Art Smart Dog บอกเลยถึงน้ำตกเป็นกลุ่มที่แรกประมาณ10ได้ไม่โตก็นั่นบนนั้นน้อย มันเล็กด้วยไงถ้าแป๊บกระโดดเข้ากล้องนะถ่ายให้หน่อยกลัวเขาไอ้ดีซ้ายแล้วตรงบานมาครับใช่มีหัวซ้ายปัดขวายิงโง่ไอ้ดันหนูนี่ไงพิมต้นปาล์มไอ้เชียร์เราขับสัตว์ไม่เกินมาเลยไม่ดูแต่ข้ามมันเราข้ามว่าดีกคุยกับใครสูงสุดแค่3 นาทีนั่นเองเพราะส่วนใหญ่ที่โทรมายื่นรักไงจะได้สมจริงนะมีที่มันเนี่ยยืมตังค์ไอ้ที่ตังค์น้องไปยืมกุชชี่เบลงูมัน